สวัสดีครับตัวนี้เป็น GPS ตัวใหม่ที่ผมเลือกมาใช้งานนะครับเป็นรุ่น 4G นะหลายๆคนก็น่าจะเคยเห็นผ่านตานะครับตัวนี้ก็จะเป็น GPS iGA นะครับก่อนหน้านี้เขาใช้แอป iGA แต่ว่าตัวเนี้ยเขาออกแบบมาให้ใช้กับแอป DA GPS นะครับซึ่งผมใช้อยู่แล้วผมใช้มาก่อนหน้านี้แล้วนะซึ่งแอป DA GPS เนี่ยค่อนข้างเสถียรพอสมควรนะครับก็เลยถือโอกาสเอามาใช้งานเองแล้วก็รีวิวด้วยนะครับตัวนี้ก็เป็นแอปของเขาจะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับสัญลักษณ์ของ GPS ก็จะเป็นแบบนี้น่าจะเคยเห็นที่ผมรีวิวนะครับสามารถล็อกอินผ่านทางเว็บได้สแกน QR Code ดาวน์โหลดแอปมาใช้งานทั้งบนมือถือแล้วก็บนคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะโชว์ให้ดูลักษณะการเชื่อมต่อตามนี้เลยซิมที่ใช้จะเป็นซิมขนาดใหญ่นะครับซิมปกตินะสามารถที่จะกันน้ำได้ใส่รถยนต์ก็ได้รถมอเตอร์ไซค์ก็ได้นะครับกันน้ำเนี่ยค่อนข้างดีตัวนี้เป็นที่รู้กันว่ากันน้ำดีมากการเชื่อมต่อก็คือเชื่อมต่อดำแดงกับแบตเตอรี่12โวลต์นะครับส่วน ACC ไม่ต้องใส่ก็ได้ถ้าเราใส่เนี่ยจะรู้สถานะว่ารถยนต์สตาร์ทอยู่หรือไม่สตาร์ทนะครับแต่ว่าผมต้องการดูแค่แผนที่นะครับพิกัดก็ไม่จำเป็นต้องรู้ว่าสตาร์ทหรือเปล่านะครับตัวนี้ก็ถือว่าโอเคดีหรือคุณจะใส่ตัวสาย ACC ด้วยก็ได้นะครับลักษณะการใช้งานแอปก่อนหน้านี้ก็น่าจะเคยเห็นผมใช้งานตัวนี้อยู่แล้วนะครับจะมีหลายตัวที่ผมใช้แล้วก็สามารถที่จะควบคุมผ่านแอปก็ได้หรือผ่าน SMS ก็ได้นะครับตัวนี้ก็ถือว่านิ่งๆดีใช้นิ่งนะครับการใช้งานตัวนี้ก็จะมีตัวรหัสอยู่ข้างล่างตามนี้นะครับสามารถเอา ID ตรงนี้ไปล็อกอินใช้งานได้เลยก็จะเขียนไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็สามารถที่จะใช้งานกับซิมได้ทุกชนิดของเมืองไทยนะครับเชื่อมต่อสัญญาณ 4G แต่มี2โมเดลนะมี 2G กับ 4G นะครับ 2G จะถูกกว่าประมาณ400แต่ 4G ก็ประมาณ700เนื่องจากว่า 4G มันใหม่กว่าพื้นที่ครอบคลุมกว่านะครับหลายๆท่านถ้าเกิดว่าซื้อ 2G มาบางทีออกไปนอกเมืองคลื่น 2G เขาถูกตัดหมดแล้วส่วนใหญ่ 2G จะเหลืออยู่ตามเส้นทางนะครับที่เอาไว้ให้แบรนด์ใหญ่ๆใช้งานแต่บางทีพื้นที่ห่างไกลเขาตัด 2G ออกไปแล้วนะครับก็อาจจะสัญญาณหายผมก็เลยเลือกเป็น 4G ซึ่งพื้นที่ครอบคลุมตามมือถือนั่นเองนะครับตัวนี้ก็น่าจะดีกว่าแนะนำ 4G นะครับใหม่กว่าตอนนี้ใส่ซิมไปแล้วนะครับการใส่ซิมก็คือซิมใหญ่ตัวนี้เป็นซิมโกโมนะที่ผมใช้งานก็คือ1ปีนะครับฉะนั้นก็ต้องเผื่อด้วยเผื่อการติดต้องถอดมาเปลี่ยนซิมหรือว่าเติมเงินได้ง่ายด้วยนะครับก็ไม่เป็นไรผมซ่อนไว้ในรถนะก็ใส่เข้าไปแบบนี้เลยนะครับช่องใส่ซิมจะต้องขันน็อตออกมาขันน็อตที่ล็อกอยู่ตรงนี้2ข้างแล้วก็ดึงออกมาฝาครอบซิมจะมีโอริงอยู่ตรงนี้ด้วยเนี่ยกันน้ำได้นะครับนุ่มๆตรงนี้เป็นยางนะสามารถกันน้ำเข้าได้คุณก็ใส่กลับเข้าไปแล้วก็ขันน็อตแน่นหนาใส่มอเตอร์ไซค์ได้สบายๆนะครับกดเข้าไปเขามีแบตในตัวอยู่ระยะหนึ่งสามารถใช้งานได้ต่อเนื่องเฉพาะแบตเนี่ยใช้งานได้อีกประมาณ 4-5 ชั่วโมงที่เขาระบุไว้ในสเปคนะครับตอนนี้ผมก็ใส่ไปละ GPS จะมีไฟอยู่3ดวงนะครับก็จะมีไฟสถานะสีแดงนะครับแล้วก็ไฟสัญญาณที่เป็นสีเขียวเข้าใจว่าเป็นสัญญาณเน็ตแล้วก็ GPS เป็นสีน้ำเงินนะครับเดี๋ยวก็จะมีไฟสถานะติดค้างนะครับตอนนี้เขาก็พยายามเชื่อมต่อเน็ตอยู่แล้วก็ GPS ก็หาสัญญาณอยู่นะครับเมื่อสักครู่ผมทดสอบไปแล้วสัญญาณก็นิ่งดีนะขึ้นในแอปแล้วเรียบร้อยถ้าเกิดว่าเราขันน็อตไปแบบนี้ก็จะไม่เห็นไฟนะครับก็ปล่อยให้เขาทำงานอยู่แบบนั้นแหละเอาซ่อนไว้ใต้คอนโซลด้านหลังหรือด้านหน้าก็ได้ขอแค่เชื่อมไฟ12โวลต์ง่ายๆก็พอนะครับตามนี้เลยเขาจะมีสายไฟอยู่3เส้นเส้นสีดำกับสีแดงคือไฟนะครับแดงเป็นบวกดำเป็นลบตามปกติมาตรฐานแล้วก็ ACC ก็คือสายสัญญาณสตาร์ทนะครับผมไม่ได้เชื่อมต่อนะตอนผมทดสอบก็เชื่อมแบบนี้เลยกับแบตเตอรี่12โวลต์นะครับต่อบวกกับไฟบวกเท่านั้นเองตัวนี้ก็คือผมทดสอบแล้วนะครับก่อนที่จะไปติดตั้งผมก็จะทำให้ดูพยายามที่จะละเอียดที่สุดนะครับผมเชื่อมต่อแบบนี้เลยสังเกตดูนะไฟของผมก็ 12.1 โวลต์นะครับแบตเตอรี่ก้อนนี้แทนแบตเตอรี่รถยนต์นะครับการเชื่อมต่อก็เสียบแค่ไฟของ GPS เข้าไปแบบนี้เลยนะครับปุ๊บแค่นี้ถือว่าทำงานละนะครับชาร์จเรียบร้อยเขาก็ชาร์จอยู่แล้วเนี่ยครับไฟแดงขึ้นแบบนี้ก็คือชาร์จอยู่นะครับเขาก็ชาร์จหยุดตามการสตาร์ทรถนี่แหละนะครับถ้าเกิดว่าเราพ่วงกับที่จุดบุหรี่ใช้ฟิวแท็บหรือเสียบตรงไหนก็แล้วแต่มีไฟเข้าเขาก็จะชาร์จถ้าเกิดว่า
ตัดไฟหรือดับเครื่องยนต์เขาก็หยุดชาร์จก็ปล่อยให้เขาทำงานไปนะครับตัวนี้ก็ถือว่านิ่งๆเลยผมก็จะเอาตัวเนี้ยไปไว้ในรถนะครับแต่ผมจะใช้ฟิลแท็บผมมีการต่อฟิลแท็บออกมานี่คือฟิลแท็บจะเอาไปเสียบช่องฟิลไม่ได้ผ่านที่จุดบุหรี่โดยตรงแต่ว่าผ่านฟิลเลยแท็บออกมานะครับตัวนี้ก็หาซื้อได้เดี๋ยวผมใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปทุกส่วนเลยแล้วก็จะแนะนำวิธีติดตั้งฟิลแท็บในคลิปนี้ด้วยนะครับผมเดินสายตรงนี้เองแล้วก็มีการบัดกรีแล้วก็ใช้ตัวที่เป็นท่อหดนะครับเพื่อความสวยงามและไม่เหนียวเป็นสายออกมาตัวนี้ไฟแท็บไฟบวกออกมาตามเส้นนี้นะครับแล้วก็เส้นนี้จะเป็นไฟลบเอาไปขันกับโครงสร้างที่เป็นเหล็กของรถยนต์ตามนี้เลยนะหลายท่านก็น่าจะพอเห็นภาพแต่ผมตรงเนี้ยผมเอาออกมาเป็นแจ็ค DC นะครับคล้ายๆกับแจ็คมาตรฐานทั่วไปก็เอามาเสียบเข้าไปถือว่าไฟไปใช้งานสังเกตดูพอเสียบเข้าไปก็จะเป็นแบบนี้เราสามารถถอดได้ง่ายนะเนี่ยอันนี้ก็เชื่อมต่อไฟตัวนี้ก็เอาไปเชื่อมต่อกับบวกลบของ GPS นะครับจากนั้นก็เอาไปซ่อนเท่านั้นเองไฟเข้า GPS ก็ทำงานชาร์จแบตไปด้วยนะครับก็ถือว่าง่ายๆการติดตั้ง GPS IGA TK 901ตัวนี้ก็ถือว่าง่ายมากครับเป็น GPS 4G นะครับในกล่องที่มาจะมี GPS นะครับพร้อมสายยาวๆนะแล้วก็จะมีคู่มือนะครับคู่มือชุดนี้ก็สามารถที่จะอ่านเข้าใจได้ง่ายๆแต่จริงๆมันก็ไม่ต้องเซตอะไรมากมายหรอกครับเราก็จะมีกาว2หน้ามาให้กาว2หน้าสามารถติดด้านในบริเวณใต้คอนโซลได้เลยนะครับกาว2หน้าจริงๆอยากได้ตีนตุ๊กแกมากกว่าที่จะสามารถแควกออกมาเพื่อที่จะเติมเงินหรือว่าเปลี่ยนซิมได้ง่ายๆนะครับขึ้นอยู่กับซิมที่คุณใช้ถ้าเกิดว่าคุณจะใช้ถาวรก็น่าจะเป็นซิมที่ไม่ต้องถอดนะครับเติมเงินอย่างเดียวแต่ของผมใช้ซิมโกโมก็ต้องถอดออกมาเพื่อที่จะเติมเงินเพราะว่าต้องเอามาใส่มือถือเติมเงินแล้วค่อยเอากลับไปใส่ GPS นะครับแอปที่ใช้จะชื่อว่า DA GPS นะครับตัวนี้ตัวกลางนี่เลยนะครับผมชอบใช้เพราะว่ารู้สึกว่าสัญญาณเขาตรงดีนะเป็น GPS จีนที่ซื้อมาแล้วก็ไม่มีรายเดือนนะครับใช้งานได้ดีพอเปิดขึ้นมาก็จะต้องใส่ตัวเบอร์ IMEIเบอร์ IMEI ก็คือโค้ดที่อยู่ตรงนี้นะครับที่ผมปิดอยู่ตรงนี้นะจะมีเบอร์ชุดหนึ่งให้เอามากรอกแล้วก็พาสเวิร์ดเริ่มต้นก็จะเป็น1 2 3 4 5 6นะครับหลังจากนั้นพอเข้าไปแล้วก็ไปเปลี่ยนพาสเวิร์ดอีกทีหนึ่งนะครับพอคุณล็อกอินเข้ามาแล้วก็จะเห็นเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับถ้าเกิดว่าเดินออกไปนอกชายคาก็จะขึ้นเป็นตำแหน่งพิกัดแบบนี้คุณสามารถกดที่รูปรถได้หรือเปลี่ยนไอคอนได้นะครับคำสั่งต่างๆก็มีอยู่ตามนี้สามารถที่จะดูคำสั่งต่างๆได้แล้วก็สั่ง GPS เปลี่ยนพาสเวิร์ดแล้วก็มีสั่งรีสตาร์ทอะไรพวกนี้ได้นะครับแล้วก็เส้นทางตรงนี้สามารถที่จะดูย้อนหลังได้นะครับปกติแล้วแอปนี้จะดูย้อนหลังได้90วันนะครับส่วนข้อมูล GPS อื่นๆก็อยู่ตามนี้นะครับกดเข้าไปดูได้ผมขออนุญาตข้ามนะไม่สามารถดูตรงนี้ได้แล้วก็ฟังก์ชันอื่นๆนะครับการแจ้งเตือนก็อยู่หน้านี้แล้วก็สามารถตั้งค่าปิดเปิดการแจ้งเตือนได้บางอย่างก็จะแจ้งเตือนได้บางอย่างก็จะไม่ได้ขึ้นอยู่กับโมเดล GPS นะครับแล้วก็ข้อมูลอื่นๆสามารถเปลี่ยนรหัสผ่านตรงนี้ได้เลยตั้งค่า refresh เปลี่ยนแผนที่นะครับก็อื่นๆแล้วก็การใช้งานทั่วไปก็มีเท่านี้ครับพอใช้งานเสร็จก็ปิดเปิดเข้ามาดูง่ายดีสะดวกมากๆกับ GPS รุ่นนี้ผมชอบใช้เพราะว่าค่อนข้างดูเบสิกง่ายแต่เป็น GPS จีนเป็นทางเลือกนะถ้าเกิดว่าคุณมีปัญหาคุณจะไม่สามารถติดต่อใครได้เลยนะครับส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีปัญหาหรอกยี่ห้อนี้ถ้ามีปัญหาก็คือพังใช้ไม่ได้เลยไฟไม่เข้านะครับถาดซิมเสียอะไรประมาณนี้แต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้งานได้อยู่ทุกอย่างปกติก็ปกติแล้วที่ผมเจอก็คือซิมเงินหมดเองนะครับก็ถือว่านิ่งๆเลยสำหรับ GPS ที่เป็นIGAตัวนี้ก่อนหน้านี้ใช้แอปIGAนะแต่หลังๆรู้สึกว่าเขาเปลี่ยนเป็นแอป DA GPS ผมก็ชอบเหมือนกันเพราะผมชอบแอปนี้นะครับแอปนี้ค่อนข้างเสถียรเป็นทางเลือกให้หลายๆท่านที่กำลังมองหา GPS ที่ราคาไม่แพงนะครับจากการทดสอบแล้วก็ลองใช้งานผมก็เลยประเมินใหม่นะครับจะเอาเป็นการเชื่อมต่อกับแบตเตอรี่ไว้เลยเพื่อให้ GPS ทำงานตลอดเวลาแล้วก็เช็คสถานะของตัว ACC ผ่านสายนี้นะครับสังเกตดู ACC สายสีส้มเนี่ยจะเป็นเช็คโวลต์สูงเฉยๆก็คือ12โวลต์ถ้าเกิดไฟดับ
0 โวลต์ก็คือจะเป็นอยู่ในสถานะ ACC ปิดนะครับผมก็จะเชื่อมกับตัวที่เป็นฟิลแท็บของที่จุดบุหรี่นะที่จุดบุหรี่เนี่ยเวลาที่เราเปิดกุญแจเตรียมสตาร์ทเครื่องหรือไม่ก็เครื่องเดินอยู่ก็จะเป็นไฟ12โวลต์นะครับ12โวลต์มาที่เส้นสีส้มตัวนี้ก็คือ ACC on นะครับแล้วเวลาที่เราดับเครื่องยนต์ก็จะ ACC off ส่วนที่เป็นสายสีแดงก็จะเอาไปเชื่อมต่อกับไฟแบตตลอดเวลานะครับซึ่งแบตตลอดเวลาจ่ายไฟเสมอนี่ก็คือจะเป็นไฟเพดานตัวนี้ผมก็จะแท็บออกมาจากฟิลของไฟเพดานอย่างง่ายเลยไฟบวกลบแบตเตอรี่มาแล้วก็ตัว ACC แท็บจากที่จุดบุหรี่นะครับก็จะเป็นการเช็คเต็มรูปแบบตามที่เขาออกแบบมา GPS ก็จะทำงานตลอดเวลาผมเช็คดูแล้ว GPS กินแบตน้อยมากกินประมาณ20มิลลิวัตต์เองนะครับก็ถือว่า20มิลลิวัตต์ถึง50มิลลิวัตต์น้อยมากๆน่าจะไม่กระทบอะไรนะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดไม่ได้ใช้รถประมาณ2สัปดาห์ก็สตาร์ทครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าผมก็ใช้งานอยู่เรื่อยๆคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรกับการกินแบตเตอรี่นะครับไฟเพดานรถยนต์จะเป็นฟิลเบอร์13นะครับไฟห้องโดยสารขนาด15แอมป์นะคิดว่าไฟเหลือเฟือนะครับส่วนไฟที่จุดบุหรี่จะเป็นฟิลเบอร์2นะครับขนาดก็15แอมป์เช่นเดียวกันเบอร์2แล้วก็เบอร์13ตามที่เห็นในตารางนะครับตอนนี้ผมก็ถอดเบอร์2ขวาบนออกมาแล้วก็เบอร์13ซ้ายล่างตรงกลางๆนิดนึงนะครับทั้ง2อัน15แอมป์นะครับตรงนี้อย่างที่ผมชี้ผมก็จะเอาฟิลแท็บมาใส่เข้าไปนะครับโดยเอาฟิลแท็บมาเสียบ2เส้นออกมาเพื่อที่จะดึงไปใช้งานนะครับด้านบนแท็บไป ACC ด้านล่างแท็บไปจ่ายให้ GPS นะครับก็ถือว่าครบถ้วนส่วนสายที่เป็นไฟลบนะครับสีดำ2เส้นก็เอามาขันน็อตติดกับบริเวณที่เป็นน็อตตัวถังแบบนี้นะครับก็ถือว่าครบวงจรพร้อมใช้งานนะครับมาดูในมือถือนะครับตอนนี้แอปสถานะบัญชีก็คือ ACC เป็นปิดเครื่องยนต์ยังไม่สตาร์ทนะครับแล้วก็ไฟโวลต์อยู่ที่ 12.68 นะครับผมจะสตาร์ทเครื่องยนต์นะตอนนี้สตาร์ทเครื่องยนต์แล้วสังเกตดูโวลต์หลัก 11.41 นะครับก็ลดลงเป็นปกตินะเดี๋ยวเขาจะเพิ่มขึ้นมาเองสถานะบัญชีก็คือ ACC เป็นเปิดแล้วนะครับตอนนี้ ACC สถานะเครื่องยนต์เป็นเปิดใช้งานผมดึงมาจากไฟที่จุดบุหรี่นะไฟที่จุดบุหรี่จะติดหลังจากสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับสังเกตดูก็ไฟโวลต์หลักเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับตอนนี้ก็เป็น13โวลต์ผมจะดับเครื่องยนต์นะพอดับเครื่องยนต์เดี๋ยวเขาก็จะลดลงนะครับลักษณะ ACC ก็จะปิดนะก็เป็นสินค้าทางเลือกจากจีนอีกตัวหนึ่งที่ใช้งานได้ง่ายดีแล้วก็ราคาประหยัดนะครับสามารถติดตั้งเองได้แล้วก็หลายๆคนถ้าเกิดต้องการดู GPS ผ่านหน้าคอมก็ดูได้นะครับล็อกอินด้วย IMEI แล้วก็พาสเวิร์ด13456เป็นพาสเวิร์ดเริ่มต้นก็จะสามารถดู GPS ได้อย่างง่ายบนเว็บไซต์เลยแล้วก็ดูแผนที่ย้อนหลังได้ผ่านคอมพิวเตอร์ได้อย่างง่ายปริ้นออกมาก็ได้นะครับจากที่ผมลองใช้งานมาแล้วรู้สึกว่าใช้งานได้ง่ายดีครับติดตั้งง่ายแล้วก็เวลาที่เราย้อนหลังกลับมาดูนะครับสังเกตดูแผนที่เขาจะละเอียดแล้วก็คมดีนะครับ GPS ค่อนข้างอัปเดตเร็วเนื่องจากว่าเป็น GPS ที่เชื่อมต่อไฟตลอดนะครับฉะนั้นตำแหน่งเขาจะอัปเดตตรงเป๊ะๆพอสังเกตดูตรงนี้นะครับเวลาที่ผมเลื่อนมาดูรายละเอียดก็จะเห็นความคมชัดของ GPS นะครับเวลาที่เราเลี้ยวเราไปตามทางสังเกตดูพิกัดเป๊ะๆเลยนะครับค่อนข้างละเอียดตรงกับถนนเป๊ะนะครับไม่ค่อยออกนอกเส้นทางนะสังเกตดูตรงนี้นะครับเวลาที่ผมเลี้ยวไปเลี้ยวมาวนลงตรงนี้สังเกตดูค่อนข้างคมชัดตรงนี้แหละที่ผมชอบยี่ห้อนี้นะครับท่านใดที่กำลังมองหา GPS ก็เป็นทางเลือกให้นะครับรู้สึกว่าเขาใช้งานได้นิ่งๆดีแอป DA GPS ค่อนข้างละเอียดและคมนะครับท่านใดที่ต้องการ GPS ก็ GPS ไอกะรุ่นนี้เป็นทางเลือกไว้ให้ราคาถูกดีนะครับหรือท่านใดที่มีคำถามอยากให้อธิบายข้อมูลหรืออยากได้ข้อมูลอะไรคอมเมนต์เอาไว้ได้เดี๋ยวจะรีบมาตอบนะครับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ